целом ситуацию. Это безусловный успех, я вас поздравляю. Его нужно развивать. Это тоже очевидная вещь. Но развитие должно быть хорошо подготовленным, обеспеченным личным составом, вооружением.ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียได้มีการพบกับนายพลเซอร์เกย์ ชอยกูรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียพร้อมกล่าวว่าได้มีการประกาศคำสั่งยูเครนให้ถอนตัวออกจากเมืองนี้แล้วหลังจากที่กองทหารยูเครนเริ่มหลบหนีไปด้วยความโกลาหลขณะที่กองทหารยูเครนที่ถูกจับทั้งหมดควรได้รับสิทธิตามอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยเรื่องนักโทษและสำหรับสถานการณ์โดยรวมในอัฟริกาถือว่าประสบความสำเร็จแล้วอย่างแน่นอนนับเป็นชัยชนะครั้งสำคัญอย่างไรก็ดียังต้องเดินหน้ากองทหารรัสเซียจะรุกเข้าสู้ยูเครนต่อไปเพื่อสร้างความสำเร็จในสนามรบการพัฒนาจะต้องมีการเตรียมการอย่างดีทั้งบุคลากรอาวุธและกระสุนด้านชอยกูกล่าวว่าอัฟริกาเมืองสำคัญของดอนบาสได้รับการปลดปล่อยแล้วโดยสูญเสียกองกำลังของรัสเซียในระดับที่เล็กน้อยแต่สำหรับกองกำลังของยูเครนนั้นได้ทิ้งทหารที่ได้รับบาดเจ็บยุทโธปกรณ์และอุปกรณ์ทางทหารตลอดจนตำแหน่งที่มีทุ่นระเบิดหนักเอาไว้ในขณะที่หลบหนีออกจากเมืองการดำเนินการเพื่อยึดเมืองได้เกิดขึ้นตั้งแต่ฤดูใบไม้ร่วงปีที่แล้วรัสเซียมีการโจมตีประมาณ460ครั้งในแต่ละวันทุกๆ24ชั่วโมงต่อที่มั่นของศัตรูบริเวณอัฟริกาการโจมตีเหล่านี้เป็นการโจมตีที่มีความแม่นยำสูงต่อจุดสำคัญในตำแหน่งต่างๆของยูเครนสำหรับเมืองอัฟริกานั้นเป็นชานเมืองทางตอนเหนือของโดเนสในภูมิภาคดอนบาสทำหน้าที่เป็นฐานที่มั่นสำคัญของยูเครนนับตั้งแต่ช่วงเริ่มของความขัดแย้งในดอนบาสช่วง9ปีที่ผ่านมาที่ดังกล่าวนี้ยังคงอยู่ในแนวหน้าของความขัดแย้งและเป็นจุดเริ่มต้นของการโจมตีโดเนสของยูเครนหลายครั้งซึ่งเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นประเมินว่ามีพลเรือนหลายพันคนต้องเสียชีวิตในช่วงเวลาที่ผ่านมาขณะที่เพจ Around the World รอบโลกสงครามได้โพสต์ข้อมูลด้วยว่ากลาโหมรัสเซียยืนยันควบคุมโรงงานโคกในอัฟริกากองกำลังรัสเซียเสร็จสิ้นปฏิบัติการเก็บกวาดทหารยูเครนที่หลบซ่อนตัวภายในใต้ดินโรงงานโคกเหลือแค่ภารกิจเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่กองกำลังเคียฟซุกซ่อนเอาไว้หลังจากเสร็จสิ้นที่โรงงานโคกกองกำลังรัสเซียได้เคลื่อนกำลังไปตั้งหลักทางตอนเหนือของลัสโตคายมีรายงานจากนักข่าวในพื้นที่ระบุว่าระหว่างการเคลียร์พื้นที่พบศพทหารยูเครน565 นายยุทโธปกรณ์ที่เสียหายภายในเมืองยานเกราะ2คัน M777 2 กระบอก D30 1 กระบอกล่าสุดเพจการทหารและการเมืองโลกโดยแอดมินสราวุธมานิชก็ได้โพสต์เนื้อหาระบุว่าสหรัฐส่งสัญญาณให้ยูเครนเลือกเมืองที่จะรักษาไว้โดยซาบรีนาซิงรองโฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือเพนตากอนเปิดเผยว่าการขาดเงินทุนจากสหรัฐจะบีบให้ยูเครนต้องตัดสินใจเลือกเมืองต่างๆที่จะรักษาไว้ยูเครนต้องตัดสินใจในการรักษาเมืองต่างๆที่พวกเขาสามารถทำได้ตามกำลังของพวกเขามีและเขาควรจะเจรจากับพันธมิตรอื่นๆของเขาที่สามารถช่วยรักษาเมืองเหล่านี้ต่อไปได้ซาบรีนาซิงกล่าวระหว่างแถลงข่าวเมื่อถูกถามว่าเมืองใดในยูเครนที่เสี่ยงต่อการล่มสลายต่อไปหลังจากที่รัสเซียเข้าควบคุมอัฟริกาสำเร็จนอกจากนี้รองโฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐยังกล่าวอีกว่าทหารของกองทัพยูเครนยังไม่ได้พ่ายแพ้ในอัฟริกาแต่เป็นการถอนตัวเชิงกลยุทธ์ด้านนางแคทเธอรีนาเชอร์โฮโนเรนโกรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมยูเครนออกมากล่าวว่าเป้าหมายของยูเครนคือการมีโดรนที่รวมมุมมองบุคคลที่1มีความรวดเร็วมีความคล่องตัวหรือ FPV จำนวน1 ล้านลำสำหรับปีนี้ยูเครนกำลังพยายามขยายแนวร่วมโดรนทางทหารกับพันธมิตรเพื่อร่วมประเทศใหม่อย่างน้อย20ประเทศในการช่วยจัดหาโดรนให้ความร่วมมือด้านเทคโนโลยีและเสริมกองกำลังกองทัพขณะที่สงครามกับรัสเซียเข้าสู่ปีที่3ยูเครนกำลังทำงานเพื่อให้แน่ใจว่าจะมีการซื้อมากขึ้นมีการจัดหาส่วนประกอบมากขึ้นและมีการให้ความร่วมมืออย่างใกล้ชิดมากขึ้น
ในด้านของ Solution เทคโนโลยีเพื่อให้สามารถตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงยุทธวิธีในการทำสงครามได้เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมายูเครนได้ประกาศปิดขอบเขตใหม่ในการทำสงครามโดยจะเพิ่มบทบาทสำคัญในกองทัพให้กับโดรนและเตรียมพร้อมที่จะใช้จ่ายมากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ในปีนี้เพื่ออัปเกรดขีดความสามารถของโดรนโดยโดรนจะมีบทบาทตั้งแต่การเฝ้าระวังไปจนถึงการควบคุมและการโจมตีทั้งนี้ยูเครนมีบริษัทจำนวนมากที่ผลิตและพัฒนาโดรนในประเทศและมีการเพิ่มการผลิตโดรนอย่างมีนัยสำคัญในปีที่ผ่านมาแต่ก็ยังถือว่าไม่เพียงพอสำหรับกองทัพเพราะรัสเซียมีโดรนเป็นจำนวนมากและความต้องการของยูเครนก็มีมากกว่าที่มีอยู่ในปัจจุบันอีกมากเช่นกันขณะเดียวกันสำนักข่าวบลูมเบิร์กของสหรัฐก็รายงานว่าตอนนี้สหราชอาณาจักรพร้อมด้วยสหรัฐและพันธมิตรอื่นๆกำลังทำงานเพื่อจัดหาโดรนที่ใช้ AI ใหม่หลายพันลำให้กับยูเครนซึ่งสามารถกำหนดเป้าหมายไปที่รัสเซียแบบพร้อมๆกันได้ซึ่งโดรนเหล่านี้น่าจะถูกส่งไปยังยูเครนได้ภายในไม่กี่เดือนข้างหน้าทั้งนี้การมุ่งเน้นไปที่โดรนมีขึ้นในขณะที่ยูเครนกำลังเผชิญกับการขาดแคลนปืนใหญ่ซึ่งอาจจะกลายเป็นเรื่องวิกฤตในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าอย่างไรก็ดีแม้ว่าความสามารถของโดรนแบบใหม่จะไม่ได้เข้าไปทดแทนความต้องการกระสุนที่เร่งด่วนแต่อาจจะช่วยบรรเทาการขาดแคลนกระสุนบางส่วนและสร้างแนวต่อสู้ใหม่ในสนามรบได้บลูมเบิร์กรายงานต่อว่าสำหรับเทคโนโลยีดังกล่าวกำลังได้รับการพัฒนาโดยนักวางแผนทางทหารของชาติตะวันตกซึ่งเชื่อว่าจะทำให้ยูเครนสามารถยึดตำแหน่งรัสเซียบางแห่งได้ด้วยโดรนที่ใช้ AI นี้ซึ่งโดรนดังกล่าวจะถูกนำไปใช้ในกองยานพาหนะขนาดใหญ่และสื่อสารระหว่างกันเพื่อกำหนดเป้าหมายที่เป็นตำแหน่งของศัตรูโดยไม่จำเป็นต้องควบคุมโดยมนุษย์แต่อย่างใดมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ